ำลังอร่อยกำลังจิ้มพริกเกลืออร่อยสามอันถ้ามันสุกไปมันก็หวานมันก็ไม่ค่อยอร่อยเนาะขนาดนี้กำลังสวัสดีจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้าเพื่อนเพื่อนมาวันนี้จะพาเก็บเชอร์รี่จิ้มพริกเกลือนะคะเนาะกำลังจิ้มพริกเกลือมันยังไม่สุกดีนะคะมันยังไม่สุกหรอกแต่ว่ากำลังจิ้มพริกเกลืออร่อยเลยนะเนี่ยนี่ยายเขาเก็บก่อนเด้อถือกล้องด้วยเก็บมันไม่สะดวกปีนี้ยวงทำไมสั้นๆเลยเขาเรียกอะไรนะอันนี้มันเนี่ยก้านมันนะไม่ยาวเชอรี่ก็ไม่โตด้วยนะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรเขาแรงจะอร่อยหรือเปล่าล่ะเดี๋ยวพาไปชิมฝนตกเริ่มเน่าแล้วเห็นไหมอากาศร้อนๆเจอฝนเขาก็เน่าแต่ของเราไม่เป็นไรหรอกของเราพูดถึงถ้าของที่เขาขายเนาะผลกระทบมาตอนนี้ขึ้นมาบนต้นแล้วนะคะเพื่อนๆบนต้นแล้วนะคะนี่เห็นไหมไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะแดดมันสะท้อนยังไม่สุกดีเราจะเก็บแดงๆไปฝากพี่มืนหน่อยโอ้โหตรงนี้โอ้โหซุ่มว้าไม่ชัดเลยข้างบนแดงๆก็นกชอบนะคะนกชอบยายเขาเก็บแบบไม่ได้เลือกนะคะนี่เก็บไปเพราะจะไปจิ้มพริกเกลือตอนนี้ไม่ต้องเลือกเดี๋ยวค่อยเลือกเก็บแดงๆเดี๋ยวกินเสร็จจะเลือกเก็บแดงๆไปฝากแฟนยายหน่อยเนาะเนาะข้างบนแหละมันถึงจะดูดินี่นี่ใสเสียไม่จีกินนิดหน่อยก็ไปนี่ก็จะเน่าฝนตกเดี๋ยวก็จะเน่าอีกเลยไม่มีอะไรพอดีหรอกเพื่อนฝนตกเดี๋ยวก็เน่าใส่ไม่ดีเนาะกินหมดเพราะว่าน้อยจะแบ่งให้กินหน่อยกินก็ไม่หมดกินทิ้งกินขว้างอย่างนี้ใครจะอยากให้กินเฮ้ยอีกสักอาทิตย์หนึ่งก็พอดีแหละเก็บให้ยายหน่อยเร็วมือไปไม่ถึงนี่เก็บว่าไม่ดกเขาพอแดงว่าไม่ดกพอแดงมามันก็เยอะอยู่เนาะพอแดงมาก็มองเห็นอยู่แต่เขาไม่เป็นพวงเป็นพวงอะนะมาจะพาชิมเพื่อนๆจะพาไปนั่งกินตรงโน้นที่เคยกินปีที่แล้วนะมันเปียกฝนมันตกเนาะพื้นมันเปียกไม่ได้เอาอะไรขึ้นมาเขากินตรงนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวให้มันสุกก่อนเดี๋ยวจะไปนั่งกินตรงโน้นตรงที่ทุกปีที่ยายพานั่งกินอยู่บนต้นนะคะอยู่บนต้นนี่นะคะกิ่งมาอันนี้จะเหมือนเดิมกำลังโอ้หกน้ำปลาหกอะไรหกอะไรนะ
อะไรหกก็ไม่เสียดายเท่าน้ำปลา มาเด้อมาเด้อเบิ้ลยกขึ้นแบกไว้แบกไว้อยากให้เอฟซีเห็นแบกไว้กำลังอร่อยกำลังจิ้มพริกเกลืออร่อยสามอันถ้ามันสุกไปมันก็หวานมันก็ไม่ค่อยอร่อยเนาะขนาดนี้กำลังเดี๋ยวกินเชอรี่เสร็จไปเก็บสตรอเบอรี่นะเนี่ยเต็มเลยมาเด้อกินอยู่บนต้นข้างๆต้นนั่นน่ะขนาดนี้กำลังอร่อยเดี๋ยวกินเสร็จแล้วหาลูกแดงๆหน่อยไปฝากคนอยู่ข้างล่างมันอร่อยจริงๆทั้งอร่อยทั้งฟินเลยกินอ่างแล้วเด้อเนี่ยช่วงกินผลไม้อ่างนะคะมันต้องเอากระลงเล็กๆมาใส่มันถึงจะมองเห็นเมื่อกี้ข้างบ้านมาเก็บไอ้นั่นไม่ได้ถ่ายให้ดูข้างบ้านยายมาเก็บดอกชาน้องฟ้านกไม่ให้นกมากินเชอรี่น้องฟ้านกเอาแล้วมากินอ่างอะไรเนี่ยเอาไปเก็บก่อนเด้อเดี๋ยวเขากินก่อนเดี๋ยวไปเลือกเก็บแดงๆฝนจะตกมาอีกแล้วเดี๋ยววันหลังไปนั่งกินตรงนู้นกิ่งเตี้ยเตี้ยมองไม่เห็นจะดึงออกมาให้ดูสักหน่อยเดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยวพาเก็บอีกหน่อยยายเขาเก็บเอาแบบแบงๆหน่อยเลือกเอาที่ลูกแบงๆโอ้ยเหยียบเชอรี่กิ่งอยู่ข้างล่างอ
แค่นิดหน่อยไม่เอาเยอะหรอกเอาแค่พอให้แฟนยายกินยายจิ้มๆโอ้โหนี่ข้างบนแดงๆขนาดอยู่ข้างบนแล้วนะเนี่ยขอเก็บก่อนเด้อนี่นะคะเพื่อนเพื่อนได้แล้วเนาะไปทีนี้ยายจะไปเก็บสตรอเบอรี่ต่อนะคะเก็บสตรอเบอรี่ต่อนี่นะคะเนาะตรงที่ยายนั่งกินทุกปีเดี๋ยวก่อนแล้ววันหลังเอาพามาปูก่อนนี่นะคะยายอยู่บนโรงรถนี่คือเยตะนะคะเฝ้านก ค่ะไปคิดถึงเจอกันใหม่นะคะแล้ววันหลังจะพาขึ้นมากินใหม่ให้มันสุกก่อน